สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีผามออีแดงตอนแรกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับจุดตั้งต้นของเรื่องที่ตั้งและลักษณะภูมิศาสตร์ของผามออีแดงที่ตั้งและลักษณะภูมิศาสตร์ของผามออีแดงที่ตั้งทั่วไปผามออีแดงตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ไม่ไกลจากเขตแดนประเทศไทยกัมพูชาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครอบคลุมพื้นที่ทั้งในศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีเนื้อที่รวมประมาณ 136.6 ตารางกิโลเมตรหรือ 85,000 ไร่ลักษณะภูมิประเทศผามออีแดงเป็นหน้าผาหินทรายสีแดงขนาดใหญ่ตั้งเด่นเป็นแนวยาวราว 300 เมตรมีลักษณะหน้าผาสูงชันตรงจุดนี้จึงกลายเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาจากจุดสูงสุดของหน้าผานักท่องเที่ยวสามารถชมทิวทัศน์ของปราสาทเขาพระวิหารได้อย่างชัดเจนรวมถึงป่าและหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาที่ตั้งอยู่ต่ำลงไปในทัศนียภาพแผ่นดินลึกไกลการเข้าถึงและสิ่งอำนวยความสะดวกมีเส้นทางรถยนต์เข้าไปถึงบริเวณจุดชมวิวได้นักท่องเที่ยวสามารถจอดรถแล้วเดินไปยังบริเวณหน้าผาหรือลงไปชมภาพแกะสลักนูนต่ำได้ทางอุทยานมีศาลามานั่งให้พักชมวิวและบริเวณจุดสูงสุดยังมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรกที่ผู้คนเคารพสักการะการปรากฏการณ์ธรรมชาติยอดนิยมในช่วงปลายฝนต้นหนาวผามออีแดงกลายเป็นจุดชมทะเลหมอกยามเช้าที่งดงามมากและในช่วงเย็นยังเป็นจุดชมฝูงค้างคาวออกหากินกระพือบินออกจากถ้ำได้อย่างน่าประทับใจชื่อและคำอธิบายความหมาย etymology คำว่าผามออีแดงสามารถแยกออกเป็น3ส่วนคือผาในภาษาไทยหมายถึงหน้าผาสูงชันมอในภาษาอีสานมักหมายถึงเนินดินโพนหรือเนินเล็กๆที่นูนขึ้นมาเหนือพื้นราบอีแดงคำว่าอีเป็นคำเรียกบุคคลเพศหญิงแบบพื้นบ้านในถิ่นอีสานใช้ในบริบทเรียกชื่อเช่นอีบวกชื่อส่วนแดงคือชื่อของบุคคลเมื่อนำมารวมกันผามออีแดงจึงหมายถึงหน้าผาที่มีเนินซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้หญิงชื่อแดงที่มาของชื่อในตำนานท้องถิ่นชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกันมาหลายรุ่นว่าอีแดงในชื่อนี้คือครูแดงหญิงสาวชาวอีสานผู้เป็นครูในโรงเรียนเล็กๆแถบชายแดงเมื่อราวหลาย10 ปีก่อนครูแดงมักเดินทางผ่านบริเวณนี้เพื่อไปสอนหนังสือแต่เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขึ้นบางเล่าว่าเธอประสบอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผาจนเสียชีวิตอีกบางกระแสเล่าว่าเธออาจถูกเหตุร้ายระหว่างเส้นทางและเสียชีวิตใกล้กับหน้าผานี้ด้วยความอาลัยและเพื่อเป็นการจดจำเหตุการณ์นั้นชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าผามออีแดงเพื่อเป็นการระลึกถึงเธอมิติทางภาษากับภูมิทัศน์คำว่ามออาจบ่งชี้ลักษณะทางภูมิศาสตร์ก่อนที่จะถูกตัดเป็นหน้าผาสูงชันอย่างที่เห็นในปัจจุบันเพราะพื้นที่รอบๆมีลักษณะเป็นเนินหินและเนินดินเล็กๆต่อเนื่องกันก่อนจะจบลงที่ขอบหน้าผาการนำคำนี้มารวมกับชื่อบุคคลจึงเกิดเป็นชื่อที่ทั้งบอกตำแหน่งและบอกเรื่องราวบันทึกและการใช้งานในปัจจุบันแม้ปัจจุบันผามออีแดงจะกลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารแต่ชื่อดั้งเดิมยังคงถูกใช้เหมือนเดิมและได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพื้นที่นอกจากจะบ่งบอกตำแหน่งทางภูมิศาสตร์แล้วยังเป็นสื่อกลางให้ผู้คนได้รำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เป็นตำนานเล่าขานในท้องถิ่นโบ
ราณสถานและภาพแกะสลักหรือภาพสลักนูนต่ำเป็นจุดสำคัญทางโบราณคดีบริเวณมออีแดงบนผิวหินทรายสีแดงของหน้าผามออีแดงมีภาพแกะสลักนูนต่ำซึ่งตั้งอยู่ในจุดใกล้ฐานหน้าผาบริเวณที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินลงไปชมได้ภาพเหล่านี้ถูกสลักลงบนหินทรายธรรมชาติที่เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารส่วนใหญ่เป็นภาพบุคคลและเทพเจ้าตามคติความเชื่อของศิลปะเขมรโบราณรายละเอียดของเครื่องทรงเครื่องประดับและท่าทางสะท้อนอิทธิพลของศิลปะเขมรในช่วงโบราณมีการสลักเส้นขอบและรูปทรงอย่างประณีตแม้จะถูกการเวลาทำให้บางส่วนเลือนรางขนาดของภาพแตกต่างกันบางภาพสูงเกือบ1 เมตรอายุและการประเมินแหล่งข้อมูลบางแห่งรายงานทางวิชาการและสื่อประเมินอายุราว 1,000 ถึง 1,200 ปีขณะที่บางข้อมูลระบุว่าอาจเก่าแก่กว่า 1,500 ปีอายุที่แตกต่างกันนี้เกิดจากความยากในการระบุช่วงเวลาที่แน่ชัดเพราะขาดจารึกกำกับและการสลักอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งที่ถูกสภาพอากาศกัดกร่อนความเชื่อมโยงกับศิลปะปราสาทเขาพระวิหารรูปแบบศิลปะและลวดลายบางส่วนใกล้เคียงกับงานแกะสลักในปราสาทเขาพระวิหารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากผามออีแดงห่างเพียงไม่กี่ร้อยเมตรแต่ปัจจุบันอยู่ในฝั่งกัมพูชาการคาดการณ์คือผามออีแดงอาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมร่วมกับพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารคุณค่าทางโบราณคดีเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สะท้อนว่าพื้นที่นี้มีการตั้งถิ่นฐานหรือใช้ประโยชน์ทางศาสนามาอย่างยาวนานแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับภูมิประเทศโดยใช้ผาเป็นผืนผ้าใบในการบันทึกคติความเชื่อมีคุณค่าในฐานะงานศิลป์โบราณที่รอดพ้นจากการทำลายแม้ผ่านมากว่า 1,000 ปีใครอาศัยใครอยู่แถวนั้นมาก่อนภาพรวมเชิงประวัติศาสตร์ของผืนแผ่นดินยุคก่อนประวัติศาสตร์ prehistoric period แนวเทือกเขาพนมดงรักมีหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์พบร่องรอยเครื่องมือหินและเศษภาชนะดินเผาบางแห่งบ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐานแบบชุมชนเกษตรล่าสัตว์ขนาดเล็กสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงมีน้ำฝนตามฤดูกาลเหมาะสำหรับการเพาะปลูกและล่าสัตว์ยุคอารยธรรมของโบราณคเมร์เอ็มไพร์ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 พื้นที่เขาพระวิหารและพนมดงรักอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรของโบราณปราสาทพระวิหารซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาใกล้ผามออีแดงเป็นศาสนสถานสำคัญในศาสนาฮินดูนิกายไสยวะประชากรหลักในยุคนั้นคือชาวขอมและชาวพื้นเมืองที่รับวัฒนธรรมขอมเข้ามาผสมผสานทั้งในด้านภาษาสถาปัตยกรรมและความเชื่อเส้นทางขึ้นเขาผ่านแนวหน้าผาอาจเคยเป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์หรือจุดพักประกอบพิธีก่อนเข้าสู่ศาสนสถานช่วงหลังอาณาจักรขอม post Khmer decline เมื่ออำนาจของอาณาจักรขอมเสื่อมถอยในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 พื้นที่รอบพนมดงรักเริ่มมีชุมชนชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามาอยู่มากขึ้นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวจากลุ่มน้ำโขงตอนบนเริ่มเคลื่อนย้ายมาตั้งถิ่นฐานในแถบนี้วิถีชีวิตเปลี่ยนจากการนับถือเทพเจ้าตามคติฮินดูพุทธแบบขอมมาสู่วัฒนธรรมพุทธแบบล้านช้างและอีสานยุคสมัยใหม่โมเดิร์นเอราในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงปัจจุบันบริเวณนี้เป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างสยามกับกัมพูชามีการผสมผสานของประชากรทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาเกิดเป็นเครือญาติข้ามพรมแดนผามออีแดงและพื้นที่โดยรอบยังคงเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนท้องถิ่นชาวอีสานเช่นชาวสวยหรือกุยเขมรและลาวความต่อเนื่องของผู้คนกับผืนดินแม้จะผ่านการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและอาณาจักรหลายครั้งแต่พื้นที่นี้ไม่เคยร้างผู้คนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับภูเขาและหน้าผาไม่ได้ขาดตอนจากชุมชนก่อนประวัติศาสตร์สู่ศูนย์กลางศาสนาขอมจนถึงชุมชนท้องถิ่นปัจจุบัน
เส้นเวลาโดยสังเขป Timeline Summary ผามอีแดง ยุคโบราณ Ancient Era พันปีที่แล้วประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ปี การสร้างภาพแกะสลักนูนต่ำบนหินทรายสีแดงบริเวณผามอีแดง ศิลปะในสไตล์เขมรโบราณ Khmer Style สะท้อนคติความเชื่อและเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนิกายไสยวะ บางแหล่งประเมินอายุภาพแกะสลักแตกต่างกัน ระหว่าง 1,000 ถึงมากกว่า 1,500 ปี เนื่องจากขาดหลักฐานจารึกที่แน่ชัด และการกัดกร่อนของธรรมชาติ พื้นที่นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงกับปราสาทเขาพระวิหาร ยุคกลาง Medieval Era พื้นที่ยังคงถูกใช้งานและมีชุมชนอยู่รอบบริเวณ การเปลี่ยนฐานจากอาณาจักรขอมสู่กลุ่มชาติพันธุ์ท้องถิ่น เช่น ไทยลาว ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน วิถีชีวิตและความเชื่อปรับเปลี่ยนไปผสมผสานระหว่างศาสนาฮินดูดั้งเดิมกับพุทธศาสนาแบบล้านช้างและอีสาน ยุคสมัยใหม่ Modern Era ผามอีแดงกลายเป็นเขตชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ชุมชนท้องถิ่น เช่นชาวสวย หรือกุย ชาวลาว และชาวเขมรอาศัยอยู่ในพื้นที่รอบๆอย่างต่อเนื่องผามอีแดงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและโบราณคดีสำคัญในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร มีการศึกษาทางโบราณคดีและอนุรักษ์ภาพแกะสลักอย่างต่อเนื่อง ยุคปัจจุบันผามอีแดงเป็นจุดชมวิวธรรมชาติสำคัญและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ มีการอนุรักษ์และส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับโบราณสถานและวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นสัญลักษณ์ของความผสมผสานทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สมัยอาณานิคมและสมัยใหม่ Colonial and Modern Era การบันทึกและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 พื้นที่ผาอีแดงและเขาพระวิหารได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการ ในฐานะจุดยุทธศาสตร์บนแนวชายแดนระหว่างสยามและฝรั่งเศส ในฐานะผู้ปกครองอินโดจีน ผาอีแดงทำหน้าที่เป็นจุดขึ้นลงทางผ่านและทางเข้าออกสู่ปราสาทเขาพระวิหารซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมของอาณาจักรขอมความสำคัญทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นจุดปะทะทางการเมืองและอาณาเขตในช่วงการแบ่งเขตอาณานิคมปัญหาพรมแดนและคดีศาลโลกในศตวรรษที่ 20 ปัญหาข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาขยายตัวขึ้นโดยเฉพาะเรื่องกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารและพื้นที่โดยรอบความขัดแย้งทางการเมืองและทหารหลายครั้งส่งผลให้มีการหยุดชะงักในการเข้าถึงพื้นที่ผาอีแดงและปราสาทเขาพระวิหารคดีพิพาทถูกนำเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยศาลตัดสินให้พื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาแต่ยังคงเปิดให้มีการเข้าชมและร่วมอนุรักษ์เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีการควบคุมการเข้าถึงพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อความมั่นคงและป้องกันข้อพิพาทซ้ำสมัยร่วมสมัย Contemporary Era การประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติรัฐบาลไทยได้ประกาศจัดตั้งผาอีแดงและพื้นที่โดยรอบเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและโบราณสถานพื้นที่นี้ได้รับการพัฒนาระบบบริหารจัดการเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและเชิงวัฒนธรรมควบคู่กันการจัดการและข้อจำกัดการเข้าชมเนื่องจากความอ่อนไหวทางการเมืองและความมั่นคงชายแดนการเปิดปิดการเข้าชมผาอีแดงและพื้นที่ใกล้เคียงจะเป็นไปตามประกาศของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีช่วงเวลาที่พื้นที่ถูกปิดเพื่อความปลอดภัยและเปิดให้เข้าชมในช่วงที่สถานการณ์เอื้ออำนวยเจ้าหน้าที่อุทยานและทหารชายแดนร่วมกันดูแลความปลอดภัยและให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์และธรรมชาติแก่ผู้มาเยี่ยมชมการบริหารจัดการยังเน้นการรักษาความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ธรรมชาติโบราณสถานและการพัฒนาการท่องเที่ยว
ความขัดแย้งทางการเมืองและพรมแดนบริเวณเขาพระวิหารและผาหมออีแดงจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทชายแดนข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณเขาพระวิหารและผาหมออีแดงมีรากฐานมาจากการแบ่งเขตแดนในยุคอาณานิคมฝรั่งเศสในฐานะผู้ปกครองอินโดจีนและสยามได้ลงนามในสนธิสัญญาและข้อตกลงต่างๆซึ่งบางครั้งมีความคลุมเครือหรือขัดแย้งกันในแผนที่และขอบเขตพื้นที่ปราสาทพระวิหารซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาเป็นศาสนสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสำคัญส่งผลให้พื้นที่นี้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความขัดแย้งสูงพัฒนาการของข้อพิพาทในศตวรรษที่ 20ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงมากขึ้นมีการปะทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่ายในพื้นที่ชายแดนหลายครั้งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและการเข้าถึงผาหมออีแดงและเขาพระวิหารข้อพิพาทถูกนำเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ เพื่อวินิจฉัยเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ปราสาทพระวิหารคำตัดสินของศาลโลกและผลกระทบเมื่อปีพ.ศ. 2553ศาลโลกมีคำตัดสินให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาคำตัดสินนี้ทำให้ไทยต้องยอมรับเขตแดนใหม่แต่ยังคงมีการเจรจาและความร่วมมือในการจัดการพื้นที่อย่างระมัดระวังส่งผลให้การเข้าออกและกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวการอนุรักษ์ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยทั้งสองประเทศผลกระทบต่อการจัดการพื้นที่และชุมชนการปิดเปิดพื้นที่ผาหมออีแดงและเขาพระวิหารเป็นไปตามสถานการณ์ความมั่นคงและการเมืองชุมชนท้องถิ่นได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนในการเข้าถึงพื้นที่ความร่วมมือข้ามพรมแดนด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมยังคงเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาและเสริมสร้างความเชื่อใจสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตในปัจจุบันพื้นที่มีการบริหารจัดการอย่างระมัดระวังเพื่อรักษาความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์การท่องเที่ยวและความมั่นคงการเจรจาและความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงดำเนินต่อไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจและการจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืนผาหมออีแดงยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันในภูมิภาคการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติและการจัดการผาหมออีแดงการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติผาหมออีแดงตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารซึ่งได้รับการประกาศจัดตั้งอย่างเป็นทางการเพื่อคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและโบราณสถานการประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติเป็นการตอกย้ำความสำคัญทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของพื้นที่นี้ในระดับชาติและสากลหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช DNP เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบดูแลและบริหารจัดการพื้นที่กรมอุทยานมีหน้าที่ควบคุมการเข้าชมจัดทำมาตรการอนุรักษ์และพัฒนาระบบบริการนักท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกับกองกำลังทหารชายแดนดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองการจัดการด้านการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์มีการจัดทำเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวและป้ายให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ธรรมชาติและโบราณสถานระบบการเข้าชมมีการจำกัดจำนวนและช่วงเวลาการเปิดปิดเพื่อป้องกันการเสียหายและรักษาความสมดุลของระบบนิเวศและโบราณสถานมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมควบคู่กับการอนุรักษ์ข้อมูลการเข้าชมและการติดต่อผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลการจองทัวร์และการขออนุญาตเข้าชมได้ผ่านทางพอร์ทัลของกรมอุทยานแห่งชาติ portal.dnp.go.th มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำและจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้แก่ผู้มาเยือนความท้าทายและอนาคตการบริหารจัดการการบริหารพื้นที่ต้องรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงชายแดนและผลกระทบจากข้อพิพาทระหว่างประเทศมีความพยายามในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อให้ทั้งการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวสามารถดำเนินควบคู่กันไปได้
การส่งเสริมความรู้และสร้างความตระหนักแก่ชุมชนท้องถิ่นถือเป็นหัวใจของการบริหารจัดการพื้นที่นี้ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความสำคัญทางนิเวศของผาหมออีแดง ลักษณะทางธรณีวิทยา ผาหมออีแดงประกอบด้วยชั้นหินทรายสีแดง ซึ่งเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นในภูมิภาคนี้หน้าผาหินทรายที่สูงชันและยาวประมาณ 300 เมตรนี้ สร้างภูมิทัศน์ที่แปลกตา และงดงามทั้งในมุมมองทางธรรมชาติและโบราณสถาน ระบบนิเวศป่าดิบรอง พื้นที่โดยรอบเป็นป่าดิบรองที่อุดมสมบูรณ์ มีพันไม้หลากหลายชนิด เช่นกล้วยไม้ป่าที่พบได้ตามซอกหินและโขดหิน ป่าดิบรองช่วยรักษาความชุ่มชื้นในพื้นที่ และเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลาย ความสำคัญของฝูงค้างคาว หน้าผาและถ้ำรอบๆเป็นแหล่งอาศัยของฝูงค้างคาวจำนวนมาก ซึ่งมีบทบาทสำคัญทางนิเวศวิทยาในการควบคุมแมลง และช่วยในการผสมเกสรพันธุ์ไม้ การอนุรักษ์ถิ่นที่อาศัยของค้างคาวจึงเป็นส่วนสำคัญของการรักษาความสมดุลทางธรรมชาติในพื้นที่ พันธุ์พืชและสัตว์ที่พบในพื้นที่ นอกจากกล้วยไม้และค้างคาวยังพบสัตว์ป่าท้องถิ่น เช่น นกป่าหลากหลายชนิด แมลง และสัตว์เลื้อยคลาน ความหลากหลายทางชีวภาพนี้ทำให้ผาหมออีแดงเป็นแหล่งที่มีคุณค่าทางนิเวศสูงในระดับภูมิภาค ความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและวัฒนธรรม ผาหมออีแดงไม่เพียงเป็นสถานที่ทางธรรมชาติที่สำคัญ แต่ยังผสมผสานกับคุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะภาพแกะสลักโบราณ การรักษาความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ธรรมชาติและการอนุรักษ์วัฒนธรรมจึงเป็นหัวใจหลักของการบริหารจัดการพื้นที่ การอนุรักษ์และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เน้นการเรียนรู้และรักษาธรรมชาติ เช่น เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ และการสังเกตพันธุ์ไม้และสัตว์ป่า นักท่องเที่ยวได้รับคำแนะนำและข้อควรระวังในการไม่รบกวนถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า โดยเฉพาะค้างคาวและกล้วยไม้ การท่องเที่ยวผาหมออีแดง สิ่งที่นักท่องเที่ยวมาดูและกิจกรรม ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ผาหมออีแดง คือการชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า บรรยากาศยามเช้าที่ผาหมออีแดง มีทะเลหมอกปกคลุมพื้นที่ราบด้านล่างทำให้วิวสวยงามและประทับใจ จุดชมวิวบนหน้าผาสูงประมาณ 300 เมตร เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เห็นทิวทัศน์กว้างไกลทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา ถ่ายภาพและชมวิวหน้าผาหินทรายแดง หน้าผาหินทรายแดงเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยม นักท่องเที่ยวมักมาเก็บภาพภูมิทัศน์ที่โดดเด่นนี้ โทนสีแดงของหน้าผาสร้างความโดดเด่นในภาพถ่าย โดยเฉพาะในช่วงแสงเช้าและแสงเย็น เดินลงบันไดไปชมภาพสลักนูนต่ำ มีบันไดและเส้นทางเดินลงไปยังบริเวณภาพแกะสลักนูนต่ำบนหน้าผา นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมลวดลายภาพแกะสลักซึ่งเป็นศิลปะขอมโบราณอย่างใกล้ชิด การเดินทางลงบันไดช่วยให้เข้าถึงมุมมองใหม่และศึกษาความละเอียดของภาพสลัก สักการะพระพุทธรูปหน้ากระปรกใกล้เคียง บริเวณใกล้เคียงมีพระพุทธรูปปางหน้ากระปรกที่นักท่องเที่ยวและชาวบ้านมาสักการะขอพร สถานที่นี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว การเข้าถึงและสิ่งอำนวยความสะดวก มีเส้นทางรถยนต์ที่สามารถเดินทางเข้าถึงพื้นที่หลักได้สะดวกในบางช่วง จุดบริการนักท่องเที่ยว เช่น ร้านค้า ร้านอาหาร จุดพักผ่อน และห้องน้ำตั้งอยู่ในบริเวณที่เข้าถึงง่าย เจ้าหน้าที่อุทยานจัดการความปลอดภัยและดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ กิจกรรมเสริมอื่นๆ นักท่องเที่ยวบางกลุ่มชอบทำกิจกรรมเดินป่า สังเกตธรรมชาติและถ่ายภาพสัตว์ป่า การเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมผ่านไกด์ท้องถิ่น เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ตำนานท้องถิ่นและเรื่องเล่าประชาชนเกี่ยวกับผาหมออีแดง
ที่มาของชื่อผาหมออีแดง ชื่อผาหมออีแดงมาจากเรื่องเล่าท้องถิ่นเกี่ยวกับครูแดง ซึ่งเป็นครูผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตในบริเวณนั้น ชาวบ้านเล่ากันว่าวิญญาณของครูแดงยังคงปรากฏและปกป้องสถานที่นี้ทำให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักและถูกเรียกแทนหน้าผาแห่งนี้ เรื่องเล่าวิญญาณและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมีเรื่องเล่าปากต่อปากเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดและเสียงลึกลับที่เกิดขึ้นบริเวณผาหมออีแดงบางคนเล่าว่าพบเห็นเงาหรือแสงประหลาดในตอนกลางคืนหรือได้ยินเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้หลายเวอร์ชั่นของตำนานเกี่ยวกับครูแดงมีหลายเวอร์ชั่นแต่ละชุมชนอาจมีการเล่าแตกต่างกันไปตามประสบการณ์และความเชื่อของแต่ละพื้นที่เรื่องราวส่วนใหญ่ถูกส่งต่อกันทางวาจาเป็นหลักทำให้มีความหลากหลายและสีสันบทบาทของตำนานในชุมชนท้องถิ่นตำนานครูแดงช่วยสร้างความผูกพันและความเคารพต่อผาหมออีแดงในชุมชนชาวบ้านใช้เรื่องเล่านี้ในการสอนลูกหลานให้ระมัดระวังและให้ความเคารพต่อสถานที่สำคัญทางธรรมชาติและวัฒนธรรมการผสมผสานระหว่างความเชื่อและประวัติศาสตร์แม้ตำนานจะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนแต่เรื่องเล่าดังกล่าวสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของผู้คนกับผืนแผ่นดินและธรรมชาติตำนานกลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรมและการรับรู้ถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นโบราณคดี รายละเอียดภาพแกะสลักผาหมออีแดงจำนวนและตำแหน่งภาพแกะสลักบริเวณผาหมออีแดงมีภาพแกะสลักนูนต่ำบนหินทรายแดงจำนวนหลายชุดกระจายอยู่ตามหน้าผาหินและโขดหินใกล้เคียงภาพแกะสลักส่วนใหญ่พบในแนวตั้งและแนวนอนบริเวณพื้นผิวเรียบของหน้าผาโดยมีขนาดและรูปแบบแตกต่างกันไปในแต่ละตำแหน่งลักษณะศิลปะของภาพแกะสลักงานแกะสลักเป็นศิลปะนูนต่ำซึ่งเป็นสไตล์แบบขอมโบราณที่พบเห็นได้ทั่วไปในปราสาทเขาพระวิหารและสถานที่สำคัญในภูมิภาคภาพแกะสลักส่วนใหญ่เป็นรูปภาพของมนุษย์เทพเจ้าและสิ่งมีชีวิตในตำนานเช่นเทพศิวะและนาคราชรูปแบบลวดลายมีความประณีตและแสดงถึงทักษะช่างแกะสลักในยุคโบราณการตีความและความหมายทางโบราณคดีนักวิชาการตีความภาพแกะสลักเหล่านี้ว่าเป็นสัญลักษณ์และเรื่องราวทางศาสนาฮินดูซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมขอมในอดีตมีความเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุดศิลปกรรมที่เชื่อมโยงกับปราสาทพระวิหารซึ่งใช้เป็นศาสนสถานและศูนย์กลางพิธีกรรมภาพแกะสลักอาจบ่งบอกถึงอิทธิพลทางศาสนาการเมืองและวัฒนธรรมของอาณาจักรขอมในภูมิภาคนี้แหล่งอ้างอิงทางวิชาการงานวิจัยและรายงานทางโบราณคดีจากกรมศิลปากรและนักโบราณคดีต่างประเทศเช่นรายงานของ MOZ และบทความในวารสารวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีการศึกษาด้านศิลปะและประวัติศาสตร์ภูมิภาคอีสานและกัมพูชาซึ่งเชื่อมโยงศิลปะของโบราณในผาหมออีแดงกับศิลปะเขาพระวิหารข้อมูลจากการสำรวจภาคสนามและการบันทึกภาพแกะสลักโดยทีมนักวิจัย